ธิบายให้เขาเข้าใจวันนี้นะคือมหานครของคนไทย Welcome everybody to Bangkok City Bangkok yeah hey ladies and gentlemen it's Bangkok City Bangkok boy right here yeah born and raised โตแถวพหล11เล่นอยู่แถวสะพานควายลินที่เรียกว่าดีขี่จักรยานแถวบ้านยายแม่เคยพาไปเขาดินทุกวันเสาร์เย็นยกมือไหว้พระลูกจงนับถือท่านไว้นะลูกฝังความเป็นไทยไว้ในใจของเด็กน้อยเพราะผมนั้นรุ่น8ตอนที่จบจากนายร้อยแต่ผมก็เป็นศิลปินเต้นกินลำกินอยู่ในกรุงเทพมหานครเมืองที่คนไม่หลับนอนนี่คือเมืองที่ช้างเดินเมืองที่ตึกนั้นสูงลักฟ้าเมืองที่คนต้องกลับมาเยือนถ้ามีโอกาสได้เข้ามาเมืองที่คนนั้นมีน้ำใจถึงคุณไม่ใช่คนไทยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นั้นฝังอยู่ข้างในและจะมีเหตุผลใดให้ผมไม่ love this city พวกเรานั้นรวมใจถ้าเกิดอะไรใน this city ผมนั้นภูมิใจเป็นคนไทยใน this city เกิดแก่เจ็บตายอยู่ใน Bangkok Cityวันนี้นะคือกรุงเทพมหานครอธิบายให้เขาเข้าใจวันนี้นะคือมหานครของคนไทย Welcome everybody to Bangkok City Bangkok hey ladies and gentlemen it's Bangkok City that's why it's called yeah มหานครเมืองแห่งสวรรค์สยามสาทรคือเมืองในฝันเมืองไทยเมืองยิ้มนั่นแหละคือคำขวัญเมืองเทพเมืองทองพระอัศจรรย์ไม่มีใครมาแยกรักเราจากมันสีลมสวนลุมนั่นคือความผูกพันสยามสามย่านที่เราเคยเจอกันสุขุมวิททองหล่อ that's why we having fun ลาดพร้าวรัชดาออนทัวร์แทบทุกวันข่าวสารสนามหลวงคือใครประชาธิปไตยและดำเนินเมืองที่คนเดินที่ทงไทยกรุงเทพรัตนโกสินทร์นั้นอยู่ในใจจะที่ไหนถ้าจะไปก็คิดถึงแต่เมืองไทยรักคุณเท่าฟ้าไม่มีใครจะเทียบเท่า all day all night จะยืนขึ้นสรรเสริญแดนไฟกรุงเทพมหานครไม่มีดินแดนใดที่เหมือนของเรา Ain't no place มี like พวก home ต้อง baby จำเอาไว้แค่จงภูมิใจได้เกิดเป็นแผ่นดินนี้อยู่ตรงนี้ปล่อยผ่านละอองธุลีประบาทของพระองค์ One life one love one king เพื่อการให้โลกได้รู้วันนี้นะคือกรุงเทพมหานครอธิบายให้เขาเข้าใจวันนี้นะคือมหานครของคนไทย Welcome everybody to Bangkok City 8 โมงเช้า6 โมงเย็น where everything stops then it begins in Bangkok City this city of mine รอยยิ้มของคนไทยแล้วคำว่าเกรงใจ and we're very polite RCA ทองหล่อเอกมัย where you can enjoy the nightlife and food is 24 ชั่วโมง depends what you like ข้าวมันไก่ประตูน้ำ go and get you a bite มวยแท้ go and catch you a fight ลูกพลีลาดดำเนินสถานที่ที่คุณบอกมอเตอร์ไซค์หรือแท็กซี่ให้ไปเที่ยวประเทศไทยเที่ยวให้สนุกและให้สบายใจมหานครของเราที่พึ่งของเราไม่ได้เกิดแต่ที่ตายของเรา I represent for my city I'm proud of my city put it down for my city now let's goวันนี้นะคือกรุงเทพมหานครอธิบายให้เขาเข้าใจวันนี้นะคือมหานครของคนไทย Welcome everybody to Bangkok City Hey ladies and gentlemen it's Bangkok City Yeah
destination. This time, on the right side of the boat, we have the Grand Palace Temple. Yes, the Grand Palace Temple is regarded as the most important temple here in Thailand. Once again, on the right side of the boat, we have the Grand Palace Temple. ครับผมท่านผู้เกียรติครับด้านขวามือของเรือนะครับก็คือพระบรมมหาราชวังนะครับครับเป็นที่ทราบกันดีวัดพระแก้วมรกตครับผมด้านขวามือของเรือครับเป็นวัดพระแก้วมรกตครับ Gangnam Style